ต้องตามหาเงิน50,000 วอนให้เจอขอบคุณที่ตอบรับคำเชิญ ขอตอบแทนด้วยการแสดงมายากลที่ยอดเยี่ยมที่สุดครับผม คุณลูกค้า ลูกค้าอย่างนั้นเหรอคะ ฮะ แปลกจัง ก็เธอมาเพราะได้บัตรเชิญของฉันนี่ เรื่องนั้นขอโทษนะคะ แต่ฉันขยำทิ้งไปตั้งแต่แรกแล้วล่ะ แหมโกหกนะ ทั้งที่ตอนนี้ก็ยังกำมัน อยู่ในมือซันแน่นแท้ นี่มันเมื่อวานฉันทิ้งลงถังขยะไปแล้ว นี่ค่ะ ๆ เธอบอกว่าทิ้งมันไปงั้นเหรอ ไม่น่านะ ดูเหมือน มันจะสำคัญมากเลยนะ ในนั้น เธอน่ะนะ อยู่ใต้มนต์สะกดของฉัน ก็เลยมาที่นี่อีกครั้งไงล่ะ เปล่าสักหน่อยค่ะ เงินของฉันที่คุณเอาไปเมื่อวานนี้นะคะ ฉันมาเพื่อเอามันคืนค่ะ เงินนั่นแป๊บหนึ่งนะ นี่น่ะเหรอ ท่าดา ไม่ตลกเลยนะคะ ไม่เท่สักนิดแถมไม่น่าประหลาดใจเลยด้วย เพราะฉะนั้นเลิกล้อเล่นเป็นเด็กๆได้แล้วรีบๆคืนเงินฉันมาเถอะค่ะ แหมก็ได้คือ การที่เงินหายไปมันจะสนุกอะไรกันเล่าเนอะถ้างั้น อันนี้เป็นไง อันนาราซูมานารารับไปสิ